ก็มาในเฟรมแทบสะดุดล้มคาพื้นพิธีกรชายต้องรีบบอกว่าระวังหน่อยนะส่วนเจ้าตัวได้แต่ร้องว้าวออกมาคำเดียวตอนนั้นเศษกระดาษทองที่โปรยลงมาบนเวทียังไม่ทันจะเก็บกวาดกันเสร็จเลยนะฮะน้องเนเน่ก็ถูกพาเข้าจุดสัมภาษณ์หลังเวทีทันทีฉากหลังเป็นโลโก้รายการข้างหน้าเป็นกล้องไลฟ์สดตัวเดียวที่มีคนกดเข้ามาดูพร้อมกันตอนนั้นแล้วในบทสนทนาสั้นๆไม่กี่นาทีนั้นเนี่ยน้องหลุดประโยคนึงออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นข่าวแต่มันดันเฉลยเรื่องที่คนดูบ้านเราค้างคาใจกันมาตั้งแต่เช้าวันนั้นพอดีว่าทำไมตอนที่ทั้งฮอลล์กรี๊ดกันจนแทบหลังคาเปิดหน้าน้องถึงยังนิ่งค้างอยู่ตั้งหลายวินาทีคำตอบคือคนที่ได้ปุ่มทองคืนนั้นเป็นคนเกือบสุดท้ายในห้องที่รู้ว่าตัวเองได้ปุ่มทองเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าทำไมทวนให้สั้นที่สุดก่อนนะครับเช้าวันที่ 26 สิงหาตามเวลาบ้านเราเมลบีทุบปุ่มทองสดให้น้องเนเน่หลังเพลง Black Hole Sun ส่งเข้ารอบชิงตรงโดยไม่ต้องรอผลโหวตจุบเวทีปุ๊บน้องก็ถูกส่งตัวมาที่จุดไลฟ์หลังเวทีนี่แหละทีนี้ไลฟ์ตัวนี้ไม่ใช่ไลฟ์เล่นๆนะฮะซีซั่นนี้รายการเขาเปิดช่องทางไลฟ์โซเชียลของตัวเองเป็นปีแรกมีคู่พิธีกรประจำที่รายการวางตัวไว้เลยคือท่านแล้วหน้าจอตลอดทั้งไลฟ์เนี่ยแทบไม่เหลือที่ว่างดอกกุหลาบหัวใจนกเกรียนกระดาษพลุกระดาษแว่นตารูปหัวใจเด้งขึ้นมาให้กำลังใจเป็นระยะแล้วจุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดของช่วงนี้คือพิธีกรชายเขาไม่ได้ถามน้องต่อด้วยซ้ำเขาชี้ไปที่กล้องแล้วบอกว่าพูดกับชาว TikTok เลยเรากำลังไลฟ์อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาบนนี้มีแต่ชื่อคุณเต็มไปหมดไม่หยุดเลยคุณเป็นขวัญใจแฟนๆแน่นอนนะเอ้าบอกอย่าไปบอกใครทั้งที่พูดออกไมค์ต่อหน้าคน 30,000 คนที่กำลังดูอยู่ตอนนั้นแล้วยังเป็นไลฟ์ที่กดเซฟไว้ดูซ้ำได้อีกโอเคเข้าเรื่องต่อครับเพราะสิ่งที่พิธีกรทำเนี่ยมันคือการติดป้ายให้น้องต่อหน้าคนทั้งโลกโดยที่รายการไม่ต้องเสียเงินโปรโมทสักบาทลองคิดตามนะครับคนที่นั่งดูแล้วยังไม่รู้จักเนเน่พอได้ยินคำว่าขวัญใจแฟนๆจากปากคนของรายการเองเขาจะเลื่อนไปดูคอมเมนต์ทันทีว่าจริงไหมแล้วพอเลื่อนแล้วเจอชื่อเดียวไหลไม่หยุดจริงมันจบเลยฮะอันนี้แรงกว่าโฆษณาเพราะมันคือหลักฐานที่คนดูตรวจสอบเองได้ใน3วินาทีส่วนทางฝั่งของตัวเนเน่เองก็รับลูกไวยกมือโบกกล้องแล้วประกาศเองเลยว่าสวัสดีค่ะหนูเนเน่ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วหนูกำลังจะไปรอบไฟนอลแล้วตอนท้ายพิธีกรหญิงยังยัดคำนิยามให้อีกชุดบอกว่าคุณมีเสน่ห์ตรึงคนดูคุณเป็นไอคอนและคุณคือร็อกสตาร์ตัวจริงแต่คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปดูวินาทีบนเวทีก่อนหน้านั้น10 กว่านาทีเรื่องมันไม่ได้ชื่นมื่นแบบนี้เลยพิธีกรหญิงถามน้องว่าคาดคิดไว้ก่อนไหมว่าจะได้ปุ่มทองน้องตอบว่าไม่เลยแล้วเราย้อนให้ฟังว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่คือระหว่างที่เมลบีเปิดปากคอมเมนต์ประโยคที่ลอยเข้าหูน้องคือเพลงแนวนี้ไม่ใช่สไตล์ของฉันแค่นั้นแหละครับน้องบอกตรงๆว่าในหัวตอนนั้นคือโอ้ไม่นะคือน้องตั้งการ์ดรอดนตรีแล้วคิดว่าจบแล้วงานนี้กรรมการไม่ซื้อทีนี้ถ้าเรียงเหตุการณ์จริงบนเวทีตามลำดับมันจะเห็นเลยว่าประโยคนั้นเป็นแค่ครึ่งแรกของประโยคยาวเมลบีเขาเปิดด้วยการพูดถึงตัวคนก่อนว่าเด็กคนนี้หลังเวทีเงียบที่สุดถ่อมตัวที่สุดอ่อนหวานมากแล้วพอออกมาบนเวทีกลับเป็นคนละคนต่อด้วยการออกตัวว่าตัวเองเป็นสาวยุค 90 ที่ชอบเพลงป๊อปเพลงแนวนี้อาจไม่ใช่ทางของฉันแล้วก็ถึงคำว่าแต่ที่พลิกทั้งคืนเสียงร้องเป๊ะกีตาร์เป๊ะลุกก็ใช่พลังก็ใช่อินเนอร์ก็มาแล้วปิดท้ายว่าและฉันจะทำสิ่งนี้ได้ยังไงล่ะก่อนจะทุบปุ่มน้องเล่าเวอร์ชั่นที่ตัวเองได้ยินสั้นกว่านั้นเยอะน้องบอกว่าได้ยินแค่ฉันไม่รู้ล่ะฉันจะทำแบบนี้แล้วก็ปุ่มทองก็ลงแล้วพูดง่ายๆก็คือระหว่างประโยคที่ทำให้น้องใจหล่นกับประโยคที่ทำให้น้องเข้ารอบชิงมันห่างกันไม่ถึง20 วินาทีและคนที่กำลังยืนอยู่บนเวทีนั้นแทบไม่ได้ยินอะไรระหว่าง2ประโยคนี้เลยถามว่าทำไมถึงไม่ได้ยินนี่แหละครับคือปมที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นน้องเฉลยเองในไลฟ์ว่าหนูใส่หูฟังอินเอียร์อยู่หนูเลยไม่ได้ยินอะไรเลย That's what I hear because like I put on in ear and I can't hear anything right แล้วสิ่งที่น้องได้ยินจริงๆคือเสียงคนรอบตัวที่เอาแต่พูดว่า Golden Buzzer Golden Buzzer ซ้ำๆคุณผู้ชมนึกภาพตามนะฮะหูฟังแบบที่นักร้องอาชีพใส่บนเวทีมันไม่ใช่หูฟังเพลงเดินเล่นมันเป็นตัวที่อุดปิดรูหูสนิทตัดเสียงรอบข้างออกไปได้ราว26เดซิเบลในขณะที่เสียงบนเวทีคอนเสิร์ตดังทะลุ100เดซิเบลเขาทำมาเพื่อให้นักร้องได้ยินเสียงตัวเองกับเสียงดนตรีชัดๆไม่ให้ร้องเพี้ยนแต่ผลข้างเคียงคือมันตัดเสียงคนดูทิ้งไปด้วยเหมือนคนดำน้ำอยู่ใต้ผิวน้ำคนบนฝั่งตะโกนเรียกกันจาละวันแต่ข้างล่างได้ยินแค่เสียงลมหายใจตัวเองเพราะแบบนี้เองจังหวะที่คนทั้งฮอตะโกนคำว่า Golden Buzzer ซึ่งเป็นแรงกดดันสำคัญที่ผลักกรรมการให้ตัดสินใจน้องรับสัญญาณนั้นไม่ได้เลยสักนิดเสียงกองเชียร์ที่เป็นตัวช่วยคนสำคัญที่สุดของน้องคืนนั้นไปไม่ถึงหูน้องกว่าจะรู้เรื่องก็ต้องอาศัยคนรอบตัวมาบอกต่ออีกทอดผมมองอย่างนี้นะในแง่จิตใจ
อันนี้กลับกลายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะถ้าน้องได้ยินเสียงเรียกร้องปุ่มทองตั้งแต่แรกความคาดหวังจะพุ่งขึ้นไปสุดแล้วถ้าไม่ได้จริงๆความผิดหวังก็จะหนักเป็นเงาตามกันแต่พอตัดขาดจากเสียงข้างนอกน้องเลยตั้งการรับข่าวร้ายไว้เงียบๆคนเดียวแล้วสิ่งที่มาถึงกลับเป็นข่าวดีมันเลยออกมาเป็นอาการช็อกจริงๆไม่ใช่ดีใจแบบเตรียมท่ามาแล้วน้องใช้คำในไลฟ์ว่าช็อกเลยค่ะแล้วรีบต่อทันทีว่าอยากขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตและเชียร์เอาละยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะถึงคำถามถัดไปพิธีกรชายเขาถามเรื่องตัวเพลงแล้วคำตอบที่ออกมาทำให้ทั้งคู่หยุดไปพักหนึ่งแต่ก่อนจะไปตรงนั้นมีอีกเรื่องที่คนไทยดูแล้วน่าจะสะดุดตากันหมดคือชุดที่น้องใส่ในไลฟ์นั่นนะฮะไม่ใช่เสื้อแขนกุดดำติดหมุดที่ใส่ขึ้นเวทีแล้วแต่เป็นชุดไทยประยุกต์ห่มสบายนุ่งสิ้นเต็มยศคือมันคุ้มมากในเชิงการสื่อสารนะครับลองคิดตามดีๆบนเวทีน้องเป็นเด็กร็อกอเมริกันเต็มตัวไฟแดงควันหนากีตาร์ไฟฟ้าเพลงกรันช์ยุค 90 พอลงจากเวทีมาเจอกล้องน้องเปลี่ยนมาอยู่ในชุดที่บอกสัญชาติตัวเองชัดๆโดยไม่ต้องพูดสักคำคนต่างชาติที่เพิ่งรู้จักน้องเมื่อ10 นาทีก่อนเห็นภาพนี้แล้วจำได้เลยว่าเด็กคนนี้มาจากไหนส่วนคนไทยที่ดูอยู่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันแล้วกดหัวใจกันรัวๆแล้วน้องยังต่อยอดอีกชั้นนะฮะพอพิธีกรถามว่ามีอะไรอยากบอกคนดูไหมน้องถามกลับก่อนเลยว่าขอพูดภาษาไทยด้วยได้ไหมคะพิธีกรทั้งคู่ตอบพร้อมกันว่าได้สิแต่น้องกลับบอกว่าเดี๋ยวก่อนขอพูดอังกฤษก่อนนะคะแล้วค่อยพูดไทยทีหลังเห็นลำดับไหมครับอังกฤษก่อนไทยทีหลังเพราะคนที่ถือคะแนนอยู่ในมือคือคนอเมริกันแต่คนที่ปั่นยอดวิวยอดคอมเมนต์ให้ชื่อน้องลอยอยู่บนหน้าจอตลอดไลฟ์คือคนไทยน้องเลยจ่ายให้ครบทั้งสองฝั่งจนพิธีกรชายต้องเสริมเองว่าพูดไทยเลยครับคุณมีผู้ติดตามคนไทยเยอะมากในนี้แล้วน้องก็พูดไทยยาวๆขอบคุณทุกคนที่เชียร์บอกว่าคว้าปุ่มทองจากเมลบีเรียบร้อยแล้วแฮปปี้มากๆแล้วขอกำลังใจต่อในรอบไฟนอลทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมค้างไว้เมื่อกี้พิธีกรชายเปิดหมดเปลือกว่าตัวเองเป็นเด็กยุค 90 แล้วถามว่าตอนได้รับอนุญาตให้ร้องเพลง Black Hole Sun เนี่ยมันเป็นมายังไงคำตอบของน้องคืออย่างแรกเลยนะคะหนูไม่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ร้อง First of all, I've never sing that song, and this is my first time that I'm. เพราะหนูเพิ่งเริ่มซ้อมเพลงนี้มาประมาณ1 เดือนพิธีกรหญิงหลุดคำว่าว้าวออกมาทันทีส่วนพิธีกรชายได้แต่ตอบว่าโอเคแล้วน้องยังขยายอีกว่าจริงๆหนูรู้จักเพลงนี้ค่อนข้างดีนะคะแต่หนูค่อนข้างไม่รู้ว่าจะร้องมันยังไงแต่ก็ซ้อมมาเรื่อยๆเพราะรายการนี้มันยากมากมันหินมากและหนูอยากผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้อุ๊ยตายคุณผู้ชมครับประโยคนี้หนักกว่าที่ฟังผ่านๆเยอะเลยนะฮะเพราะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงที่หัดเดือนเดียวแล้วขึ้นเวทีถ่ายทอดสดได้ง่ายๆท่อนร้องของมันเดินโน้ตแบบไล่ทีละครึ่งเสียงสวนกับคอร์ดที่มือกีตาร์เกาอยู่พูดภาษาชาวบ้านคือมือกำลังเล่นทางนึงปากต้องร้องอีกทางนึงแล้วสองทางนั้นดันไม่ไปด้วยกันต้นฉบับที่คริสคอร์เนลร้องไว้เนี่ยเจ้าตัวมีช่วงเสียงเกือบ4ช่วงคู่8กว้างกว่าคนทั่วไปมากแถมต้นฉบับเขาตั้งสายต่ำแล้วเร่งเทปให้สูงขึ้นเกือบครึ่งเสียงอีกคนรุ่นหลังจะร้องตามจึงต้องตีนกันทั้งเพลงแล้วที่หนักกว่านั้นคือในเวอร์ชั่นต้นฉบับคนร้องกับคนเล่นกีตาร์เขาผลัดกันเด่นคนละช่วงแต่บนเวทีนั้นน้องต้องทำ2 อย่างพร้อมกันคนเดียวปากไล่โน้ตสวนคอร์ดมือคุมจังหวะที่ไม่ตรงกับปากเทียบง่ายๆก็เหมือนคนเพิ่งหัดทำแกงเดือนเดียวแล้วให้ไปยืนทำแข่งออกทีวีสดที่คนดูล้านคนรู้รสชาติต้นฉบับดีกว่าเราอีกถ้าให้ผมเดานะครับที่น้องบอกว่ารู้จักเพลงดีแต่ไม่รู้จะร้องยังไงมันมีความหมายทางเทคนิคของมันอยู่คือหูจำทำนองได้หมดแล้วแต่กล้ามเนื้อยังไม่รู้ทางเพราะเสียงร้องมันไม่ได้อยู่ที่ความจำมันอยู่ที่การควบคุมลมกับกล่องเสียงซึ่งต้องสร้างกันเป็นรอบๆ1 เดือนสำหรับเด็กที่มีพื้นฐานแน่นอยู่แล้วเนี่ยพอจะปั้นให้ผ่านได้แต่ต้องเป็น1 เดือนที่ซ้อมกันแบบไม่พักแล้วก็แปลว่าโชว์ที่ทำให้กรรมการทุบปุ่มทองคืนนั้นเป็นการร้องเพลงนี้ต่อหน้าคนดูครั้งแรกในชีวิตของน้องรวมความแล้วคืนนั้นน้องเดินขึ้นเวทีด้วยเพลงที่เพิ่งหัดได้เดือนเดียวในสภาพที่หูถูกปิดจนไม่ได้ยินเสียงกองเชียร์ฟังคำวิจารณ์ครึ่งประโยคแล้วนึกว่าตัวเองจบแล้วจบด้วยการเป็นคนสุดท้ายที่รู้ว่าตัวเองผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศพิธีกรชายทิ้งท้ายหลังน้องเดินออกจากเฟรมไปว่าเธอคือสตาร์จริงๆส่วนพิธีกรหญิงเสริมว่าน่ารักมากด้วยมีความสุขสุดๆไปเลยจากนี้ไปคือช่วงที่ชื่อน้องจะหายจากหน้าจอรายการไปเกือบเดือนพอได้ปุ่มทองแล้วก็ไม่ต้องแข่งรอบรองหมุดหมายต่อไปคือรอบชิงชนะเลิศวันที่ 22-23 กันยายนนี้10 ชุดสุดท้ายชิงเงิน$1 ล้านหรือราว33 ล้านบาทและคืนนั้นจะไม่มีปุ่มทองให้ใครกดช่วยใครอีกแล้วมีแต่คะแนนโหวตจากคนอเมริกันล้วนๆ